ตัวนี้นะคะจะเป็นสร้อยลายเบนซ์กลมของที่รักขาเป็นงานมาใหม่น้ำหนัก2 บาทแล้วสวยมากตัวนี้มี2ขนาดให้เลือกนะเป็นไซส์สวมหัวกับไซส์ติดปลดตะขอแต่ตัวที่หนูจะมารีวิวตัวนี้จะเป็นปลดตะขอค่ะที่รักนี่ใส่แล้วสวยมากๆเลยนี่เลยนะคะน้ำหนัก2 บาทคุณแม่ทำได้ขนาดนี้ตัวนี้จะเป็นงานทองเหลืองแท้ที่ชุบด้วยเศษทองคำแท้ๆจากเยาวราชไม่โบะไม่บงแน่นอนจ้ะแม่ๆใส่เที่ยวปีใหม่ก็ได้ใส่ไปงานบุญก็ดีจ้ะพี่ๆจ๋านี่เลยใครที่อยากได้สร้อยสวยๆไปใส่นะคะน้องแนะนำตะกร้านี้ได้เลยนะคะ